no. Oh no, in the morning. In the morning I cannot change. 3, 4, oh, it's enough. It's enough. It's enough. €4.50, 10 cents. That's yes, the breakfast is ready. มิชชั่นล้มเหลวมีแฮมหลายแบบนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ขนมปังแบบพวกแฟนมก็คอนเฟกน้ำผลไม้ชีสมี2แบบเค้กอันนี้ถ้าทำอะไร อันนี้เอาไว้ทำอะไรบอกไข่ไข่เปล่าไข่มีไข่ด้วยอาหารเขาจัดน่ารักดีนะดูดีมีแม่มดด้วยน่ารักอ่ะอะไรอ่ะสาย841จะไปโคนิกซีหิมะตกหนักมากตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ที่เราลงสาย841เพื่อที่จะไปโคนิกซีรอบๆก็หิมะตกเต็มเลยเอามาขายข้างนอกอย่างละตัวละ100-200เลยเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไปถึงนี่ 14.5 ยูโรแต่เกิดว่า Salet Stop Salet 17.5 ยูโรไปถึงนี่เลยข้างบนโอเบอร์ซีเนี่ยจากนี่ไปแวะอันนี้เสร็จแล้วก็ไปต่ออันนี้ Return trip ใช่ไหม Return เราจะไป Salet ทำกลางหิมะไม่ไปไม่รู้ใช่ปะเรือเรามาแล้วนี่ไงอันนี้จุดขายตั๋วเพราะมันลื่นอ่ะหิมะแรงมากมองไม่เห็นข้างทางอะไรเลยเห็นแต่ต้นไม้แบบลางๆที่นี่เพรสโซ่ 2.8 เนี่ย no drinking ดูซิเด็กเขาจะไปไหนต่อมองเห็นไหมนะไม่เห็นอะไรเลยนะในกล้องอะในตาน่ะจะเห็นนะ Bischofshofen da geht es in den Süden runter über die Taunerbahn อันนี้ท่าเรือที่ซาเลตถ้าเราจะไปเซนต์บาร์โทโลมิวหรือกลับไปท่าเริ่มต้นก็หน้าตาอย่างเงี้ยเรือออกทุกๆ25 นาทีใช้เวลา15 นาทีเดินไปลอตแบ็กวอเตอร์ฟอลท่าเรือห้องน้ำแล้วก็ที่ขายตั๋วเราก็จะเดินไปน้ำตกกันป้องกันเต็มยศว้าวมีเรือหางยาวด้วยเนี่ยเป็นวิวที่สวยที่สุดเลยไม่ต้องรีบไปป่ะตอนนี้ก็ไม่ได้หนาวนะแค่เย็นๆเป็นรอยเท้าเรา2 คนเดินไปโอเวอร์ซีนาทีโหใครจะเดินไปเนี่ยตรงเนี้ย3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเนี่ยวอเตอร์ฟอลนี่เดินไปชั่วโมงใช่แต่ว่าเราคงใกล้ๆได้สวยจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ต้องถือร่ม
เราจะเดินถึงไหนอ่ะงงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเดินไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดป้ายก็ไม่มีบอกนะแบบว่าบายใกล้ๆหน่อยดีไม่ใช่นี่ไงวนมาแล้วถึงแล้วตอนเช้านี้หิมะตกรุนแรงมากแต่เราก็ไม่ย่อท้อเราตั้งใจจะมาทะเลสาบโคนิกซีให้ได้ปรากฏว่าตอนขาไปไม่เห็นอะไรเลยกัปตันเขาเป่าทำเป็ดเนี่ยเราก็ไปถ่ายวิดีโออยู่ข้างๆเขาปรากฏว่าคนจีนก็เอามือถือถ่ายรูปมาปุ๊บเสร็จแล้วก็มาสะกิดเราให้เฮ้ยมึงถอยไปหน่อยอ้าวเฮ้ยเราก็นึกว่าเราไปขวางอะไรเขาเราก็ถอยพอถอยปุ๊บเขาเข้ามาแทรกเว้ยพอไปถึงเซนต์บาร์โทโลมิวอยู่ดีๆก็ยื่นกล้องมาให้เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะมายื่นกล้องให้เราเฉยเลยทำทีว่าถ่ายให้หน่อยประมาณนี้มาผลักเราให้ถอยแล้วยังจะไม่ให้เราถ่ายให้และนั่นเป็นคนดีไปถ่ายเขาอีกนะคนจีนอยู่ข้างๆทำไมไม่ขอให้คนจีนถ่ายให้วะก็สรุปว่าวันนี้เห็นวิวหิมะขาวโพลนมากๆแต่ขากลับเป็นอย่างที่เห็นต้นร้ายปลายดีสวยมากอ่ะวันนี้มันต้องใส่เสื้อแบบนี้ผ้าแบบนี้ฟรีดมากขึ้นของเจ็บแล้วก็ใส่ไหมพรมข้างในเสื้อตัวละ60 ถึง 100 ยูโรทำไรอ่ะหั่นไม้เสร็จปุ๊บแล้วเอาไอ้ไม้ที่หั่นมาปั๊มหั่นไม้แบบนี้แล้วก็สแตมป์ราคา1 ยูโรอันนี้เป็นขากลับแล้วหน้าสถานีรถไฟเบิร์กเชสการ์เด้นนะครับหลายคนยังไม่รู้ว่าเบิร์กเชสการ์เด้นก็มีลาทัสกับเขาด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่แถวนี้ต้องเดินขึ้นไปนะเขามีรถบัสไปที่ลาทัสเหมือนกันบัส837ทีนี้ตอนแรกเราก็กะจะนั่งรถบัสสาย837ไปแต่เนื่องจากว่าอีกตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาไม่ทันรู้สึกว่ามันจะมีชั่วโมงละคันแค่นั้นเองใช่ชั่วโมงละคันทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าจะเดินไปเนี่ยมีช่องทางลับตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟข้ามไปซะเลยเส้นทางลับนี่เราข้ามมาจากฝั่งโน้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ลองขึ้นไปดูขึ้นมาถึงข้างบนตรงนั้นเป็น Berchtesgaden Hbf เดินขึ้นมาก็เจอ2ทางไม่รู้ไปทางไหนนะทางนี้กับทางนี้เราก็เลือกมาทางซ้ายจริงๆไปทางไหนก็ได้นะเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยมันดูเหมือนใกล้นะแต่ว่ามันเดินขึ้นเนินอ่ะเขาก็บอกมันอยู่บนเนินเรานั่งรถเบนดีกว่าไหมเนี่ยเราลำบากกันถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะเข้าออสเตรียถึงแล้วดูมันเหมือนใกล้ทำไมมันนานจังวะโคตรเหนื่อยเลยนี่นะเราเดินมาจากตรงนั้นอะสถานีรถไฟเราขึ้นมาตรงนี้มาเจอเมืองแบบนี้เราไปทางนี้ทิศนี้อย่างเดียวอะกำลังท
ากีฬาประมาณ 50-60 ยูโรเป็นอย่างต่ำส่วนรองเท้าเทคกิ้งก็130 ยูโรว้าวสวยถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรเกสการ์ดอย่างที่เรามีเนี่ยก็เที่ยวละ1 ยูโรเป็นเกสการ์ดที่เราได้จากเกสเฮาส์อันพีนามาใช้ขึ้นรถเมล์ฟรีแต่ว่าต้องคืนเขานะที่อื่นๆเราไม่ต้องคืนที่นี่เราต้องคืนเพราะฉะนั้นเราจะไปซาเบิร์กด้วยการต้องซื้อตั๋วรอบเดียวใช้เกสการ์ดไม่ได้Can I get that please? Oh, thank you so much. แต่ปัญหาก็คือว่าต้องแบกกระเป๋าขึ้นมาตอนนี้เราก็กำลังยืนรอรถบัสสาย840นะครับBerchtesgadenเนี่ยจะไป Salzburg ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้เรากำลังจะออกจากประเทศเยอรมันแล้วที่เราใช้ชีวิตอยู่ระยะสั้นๆมาถึง16 วันเรามีแลบออกไปที่ออสเตรียอยู่วันเดียวก็คืออินสบรุกฉะนั้นเราก็จะออกจากเยอรมันจริงๆแล้วครั้งนี้ต้องส่งท้ายอำลาเยอรมันกันที่เบิร์กเชสการ์เดนหวังว่าจะได้กลับมาอีกทุกเมืองเลยทุกเมืองในบาวาเรียสวยมากเสียดายที่มีอุปสรรคเยอะเหลือเกินก็คือฝนหิมะความหนาววันหลังอาจจะเปลี่ยนเวลามาเวลาอื่นบ้างก็ได้ไปที่ออสเตรียแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรต่างจากเยอรมันมากไหมแต่ว่าเดาว่าคงมีส่วนเหมือนกันหลายอย่างเพราะว่าใช้ภาษาเยอรมันเหมือนกันก็วันหลังก็จะหาโอกาสกลับมาอีกเพราะว่าบาวาเรียยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยสาย840ซื้อตั๋วเป็นตั๋วเที่ยวเดียวมาคนละ 5.7 ยูโรทั้งรถเหลือเรามี2 คนตอนนี้เราลงรถสาย840ที่ซาเบิร์กมิราเบลพาสเรียบร้อยแล้วอันนี้คือมิราเบลเนี่ยป้ายเนี่ยแต่ว่าเรากำลังหาทางไปโรงแรมของเราอยู่การเข็มทิศชีวิตไหมคุณต้องการตัวช่วยไหมจะหารถบัสที่จะขึ้นพรุ่งนี้ก่อนไม่ต้องการตัวช่วยว่างั้นแล้วเราก็มาถึงซอยโรงแรมของเราเรียบร้อยแล้วถึงเรียบร้อยแล้ววิลล่าคิวคูโบแต่ห้อง3แล้วไงเราต้องใส่รหัสแล้วก็ได้ออกมาไอ้ดิมันเป็นป้ายห้ามสูบบุหรี่แต่ข้างในมีกลิ่นบุหรี่นะคะขอบอกมีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวมีช็อกโกแลตให้อันนึงปลอบใจเก้าอี้ตัวเดียวอีกแล้วตู้เสื้อผ้าปลั๊กทำไมมันเอียงวะห้องน้ำก็สวยนะสวยกว่าหลายๆโรงแรมที่เคยเจอถั่วปกติถังขยะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยไดเป่าผมก๊อกยังกับน้ำตกเลยรวมภาษีเมืองแล้ว2 คนคืนละ 2,420 บาทไก่ราคา 1.59 อันนี้ 1.79 แต่ว่าซื้อเก็บไว้นานแล้วของหวานอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะลองซื้อมากินดูอันนี้ 0.69 ค่อนข้างแพงนะถ้าดูจากปริมาณบาร์บีคิวสลัด 1.19 อันนี้ 0.99 ขนมปังไส้เกาลัดมั้งเห็นมันลดราคาอยู่เหลือ 1.1 ปกติมัน 1.9 อันนี้เหลือจากเมื่อวานไม่ได้กิน